ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์หลังม่านสีเทากับผมผู้ดำเนินรายการที่จะพาคุณไปขุดคุยเรื่องราวที่ถูกปิดบังไว้เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านคืนวันมาฆบูชาในปีนี้ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครดูจะหม่นเศร้ากว่าทุกปีแสงจันทร์วันเพ็ญที่ควรจะสว่างกระจ่างตากลับถูกบดบังด้วยกลุ่มเมฆหนาและฝุ่นควันจางๆลมเอื้อยๆพัดเอากลิ่นธูปหอมจากวัดใกล้ๆลอยมาแตะจมูกของหญิงวัยเกษียณคนหนึ่งที่นั่งอยู่ลำพังในห้องนั่งเล่นมืดสลัวแสงไฟเพียงหนึ่งเดียวในห้องนั้นมาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่ส่องสว่างกระทบใบหน้าที่มีร่องรอยแห่งการเวลาของเธอ ณภาในวัย60 ปีรู้สึกโดดเดี่ยวเกินกว่าจะออกไปเบียดเสียดกับผู้คนในวัดขาแข้งของเธอเริ่มประท้วงทุกครั้งที่ต้องเดินนานๆความศรัทธาที่อยากจะเวียนเทียนเพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิตยังคงเต็มเปี่ยมแต่ร่างกายกลับไม่เอื้ออำนวยในจังหวะที่เธอกำลังถอนหายใจทิ้งอยู่นั่นเองเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเบาๆเป็นข้อความสั้นๆที่ส่งมาจากเบอร์แปลกแต่เนื้อหาข้างในกลับดูราวกับเป็นปาฏิหาริย์ที่ส่งมาถึงเธอโดยเฉพาะข้อความนั้นเขียนว่าร่วมเวียนเทียนออนไลน์สร้างบุญใหญ่ในวันมาฆบูชาเพียงปลายนิ้วสัมผัสรับพรจากเกจิดังทั่วประเทศพร้อมแนบลิงก์สีฟ้าที่ดูสะอาดตานภาจ้องมองมันด้วยความหวังในใจคิดถึงความสะดวกสบายที่ไม่ต้องแบกสังขารออกไปข้างนอกความศรัทธาที่ถูกนำมาผูกโยงกับเทคโนโลยีในโลกยุคใหม่ช่างดูเข้ากันได้อย่างประหลาดเธอเริ่มใช้นิ้วที่สั่นเทานิดๆกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นทันทีหน้าจอเปลี่ยนเป็นรูปวัดที่งดงามตระการตามีเสียงสวดมนต์แผ่วเบาที่ชวนให้จิตใจสงบเยือกเย็นหน้าเว็บนั้นดูเป็นทางการและน่าเชื่อถือเสียจนไม่มีที่ว่างให้ความระแวงเข้ามาแทรกซึมนภารู้สึกเหมือนได้รับอนุโมทนาบุญล่วงหน้าเธอไม่รู้เลยว่าภายใต้ความงดงามของภาพวัดและเสียงสวดมนต์นั้นมันคือกับดักที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลเพื่อรอคอยเหยื่อที่ติดกับดักทางความเชื่อขณะที่เธอกำลังเลื่อนอ่านรายละเอียดการร่วมทำบุญเสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังแทรกขึ้นมาเป็นเพื่อนสนิทอย่างสิริที่โทรมาถามไถ่ตามประสาสิริเอ่ยเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมาแปลกระวังพวกแอปหลอกลวงนะนภาแต่นภากลับหัวเราะร่วนตอบกลับไปว่านี่มันเว็บของวัดมีรูปพระมีเสียงสวดมนต์ขนาดนี้จะเป็นคนเลวไปได้อย่างไรสิริเอ๋ยเธอน่ะคิดมากไปเองบุญจะส่งผลให้เราปลอดภัยหลังวางสายนภากลับมาจดจ่อกับหน้าจออีกครั้งลิงก์นั้นขอให้เธอระบุชื่อนามสกุลและเลขที่บัตรประชาชนเพื่อออกใบอนุโมทนาบัตรดิจิทัลนภาไม่ลังเลแม้แต่น้อยเธอเริ่มพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวลงไปทีละอักษรโดยที่ไม่รู้เลยว่าในโลกที่อยู่หลังม่านสีเทาแห่งนี้ทุกข้อมูลที่เธอกรอกลงไปกำลังถูกใครบางคนจับตามองด้วยสายตาที่เย็นชาและไร้ความเมตตาความศรัทธาที่เธอมอบให้กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือที่ย้อนกลับมาทำร้ายเธออย่างเลือดเย็นจากปลายนิ้วที่กดลงบนหน้าจอด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยกุศลในพาร์ทที่แล้วนภาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่นั้นไม่ใช่การเข้าหาแสงสว่างแต่เป็นการก้าวเท้าเข้าไปในอุโมงค์มืดที่มองไม่เห็นทางออกหลังจากเธอกรอกข้อมูลส่วนตัวจนครบหน้าเว็บที่ดูสวยงามนั้นก็เปลี่ยนไปสู่ขั้นตอนต่อไปอย่างรวดเร็วราวกับเครื่องจักรที่ได้รับการหล่อลื่นมาเป็นอย่างดีบนหน้าจอแสดงข้อความตัวหนาว่าเพื่อการโอนเงินทำบุญที่รวดเร็วและปลอดภัยกรุณาเชื่อมต่อบัญชีธนาคารของท่านเพื่อรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ผ่านระบบออนไลน์นภารู้สึกแปลกใจเล็กน้อยกับการต้องเชื่อมต่อบัญชีแต่ภาพกราฟิกรูปองค์พระประธานที่ส่องแสงเรืองรองบนหน้าจอกลับขจัดความสงสัยนั้นไปเสียสิ้นเธอคิดในใจว่าสมัยนี้อะไรๆก็เป็นดิจิทัลไปหมดแล้วการทำบุญก็คงต้องทันสมัยแบบนี้แหละทันใดนั้นหน้าต่างสนทนาเล็กๆก็เด้งขึ้นมาที่มุมล่างของจอมีรูปโปรไฟล์เป็นเจ้าหน้าที่ในชุดสีขาวสะอาดตาพร้อมข้อความทักทายอย่างสุภาพว่าสวัสดีครับคุณโยมมีปัญหาในการร่วมบุญไหมครับผมพร้อมดูแลคุณโยมจนจบขั้นตอนครับนภารู้สึกประทับใจในความใส่ใจนี้เธอจึงพิมพ์ตอบกลับไปว่ากำลังจะโอนเงินทำบุญค่ะแต่ทำไมต้องใส่เลขบัญชีด้วยคะ
เจ้าหน้าที่ปลอมๆคนนั้นตอบกลับมาอย่างรวดเร็วว่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยใหม่ครับเพื่อป้องกันผู้ไม่หวังดีแอบอ้างชื่อคุณโยมไปรับผลบุญและระบบจะช่วยคำนวณยอดเงินที่เหมาะสมกับวันเกิดเพื่อเสริมดวงชะตาให้โดดเด่นที่สุดครับคำว่าเสริมดวงชะตาทำงานกับจิตใจของนภาได้เป็นอย่างดีเธอเริ่มทำตามคำแนะนำทุกอย่างทั้งกรอกเลขบัญชีธนาคารและชื่อผู้ใช้งานแอปพลิเคชันการเงินที่เธอมีอยู่ในหัวของเธอตอนนี้มีแต่ภาพการเวียนเทียนที่แสนสะดวกสบายและผลบุญที่จะทำให้ชีวิตในช่วงบั้นปลายสงบสุขโดยไม่เฉลียวใจเลยว่าคำพูดที่นุ่มนวลเหล่านั้นคือยาพิษที่เคลือบน้ำตาลเสียงแจ้งเตือนข้อความสั้นหรือ SMA ดังขึ้นอีกครั้งนี้มันเป็นรหัส6หลักที่เธอมักจะใช้เวลาโอนเงินตามปกติเจ้าหน้าที่ในช่องแชทรีบพิมพ์บอกเธอทันทีว่าคุณโยมครับรหัสที่ส่งไปคือรหัสพรชัยมงคลครับกรุณากรอกลงในช่องว่างเพื่อยืนยันการรับศีลรับพรและเงินทำบุญของคุณโยมจะถูกส่งเข้ากองทุนวัดโดยตรงโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนภาจ้องมองรหัส6หลักนั้นด้วยความตื่นเต้นมือของเธอสั่นแรงกว่าเดิมเธอกำลังจะพิมพ์รหัส6หลักนั้นลงไปเพื่อหวังจะจบพิธีกรรมออนไลน์ที่แสนวิเศษนี้แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองแสงไฟในห้องนั่งเล่นก็เกิดกระพริบถี่ๆราวกับเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างลมแรงพัดหน้าต่างที่ปิดไม่สนิทให้กระแทกขอบบุญกบดังปั้งจนเธอสะดุ้งสุดตัวรหัส6หลักที่เธอเพิ่งได้รับมานั้นหากเธอกดตกลงไปทุกอย่างที่เธอสะสมมาทั้งชีวิตอาจจะหายไปในพริบตานภาเริ่มรู้สึกลังเลแต่เสียงในแชทกลับเร่งเร้าขึ้นว่าคุณโยมครับช้ากว่านี้ระบบจะตัดนะครับเดี๋ยวจะพลาดโอกาสสำคัญในวันมงคลแบบนี้ความลังเลปะทะกับความเร่งเร้าจากปลายทางที่เธอมองไม่เห็นหน้านิ้วของนภาค้างอยู่เหนือกลุ่มตกลงแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ยังคงสะท้อนอยู่ในดวงตาที่เริ่มมีแววแห่งความกังวลเธอจะเลือกเชื่อสัญชาตญาณที่บอกให้หยุดหรือจะเลือกเชื่อในคำอ้างของผลบุญที่อยู่ตรงหน้าท่ามกลางความเงียบงัดของยามค่ำคืนเรื่องราวหลังม่านผืนนี้กำลังจะนำพาเธอไปสู่จุดที่ไม่อาจหวนคืนปลายนิ้วที่ค้างอยู่กลางอากาศของนภายังคงสั่นระริกลมพัดแรงเมื่อครู่ทิ้งความเย็นเยียบไว้ที่ต้นคอของเธอเหมือนการเตือนภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ในโลกจำลองบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือแสงสว่างจากภาพจำลองโบสถ์วิหารยังคงทำหน้าที่เป็นม่านบังตาที่สวยงามเสียงแชทดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่ข้อความแต่เป็นรูปใบอนุโมทนาบัตรที่พิมพ์ชื่อนภาไว้ตัวโตๆพร้อมตราประทับสีแดงที่ดูล้ำค่าเจ้าหน้าที่ในหน้าจอนั้นพิมพ์มาด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวลกว่าเดิมว่าคุณโยมครับความลังเลคือมารผจญที่คอยขัดขวางทางบุญบ่อยครั้งที่อุปสรรคทางกายภาพอย่างลมฟ้าอากาศมักจะมาลองใจผู้ที่มีจิตศรัทธาแรงกล้ารหัสที่ส่งไปคือรหัสศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปลดล็อกพันธนาการแห่งกรรมเก่าหากคุณโยมใส่รหัสช้าไปเพียงนาทีเดียวระบบบุญจะปิดตัวลงและต้องรอไปอีกถึงปีหน้าเชียวนะครับนภาอ่านข้อความนั้นแล้วใจหายวาบคำว่ามารผจญและกรรมเก่ากระแทกเข้าไปในส่วนลึกของความรู้สึกของคนวัยเกษียณที่หวงหาอาทรต่อความมั่นคงในชาติหน้าเธอรู้สึกผิดที่ปล่อยให้ความกลัวเพียงชั่ววูบมาขวางกั้นความตั้งใจอันบริสุทธิ์มือที่เหี่ยวย่นเริ่มกดรหัส6หลักลงไปในช่องว่างบนหน้าเว็บอย่างเร่งรีบราวกับว่าพรที่เธอกำลังจะได้รับจะปลิวหายไปกับสายลมทันทีที่เลขตัวสุดท้ายถูกกดลงหน้าจอโทรศัพท์ที่เคยสว่างไสวด้วยรูปวัดกลับเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทครู่หนึ่งก่อนจะขึ้นข้อความว่ากำลังประมวลผลบุญกรุณาอย่าปิดเครื่องหรือออกจากหน้านี้นภานั่งจ้องหน้าจอนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูกที่ทำภารกิจแสวงบุญได้สำเร็จแต่แล้วความผิดปกติบางอย่างก็เริ่มคืบคลานเข้ามาโทรศัพท์ในมือเริ่มร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วร้อนจนเธอต้องวางมันลงบนตู้ไม้ข้างเตียงแสงไฟหน้าจอวูบวาบไปมาเหมือนมีคนกำลังเลื่อนหน้าจอด้วยความเร็วสูงนภาพยายามจะกดปุ่มปิดเครื่องแต่เครื่องกลับไม่ตอบสนองมันเหมือนกับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้เป็นของเธออีกต่อไปแล้วแต่มันกำลังถูกควบคุมโดยมือที่มองไม่เห็นจากที่ไหนสักแห่งในความมืดสลัวของห้องนั่งเล่นนภาเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่น่าหวาดหวั่น
เธอพยายามนึกถึงคำพูดของสิริที่เตือนเรื่องมิจฉาชีพแต่ความยึดมั่นในบุญกุศลทำให้เธอยังพยายามหลอกตัวเองว่านี่อาจจะเป็นเพียงขั้นตอนทางเทคนิคที่ซับซ้อนของระบบออนไลน์สมัยใหม่ทว่าในขณะที่เธอกำลังปลอบใจตัวเองอยู่นั้นเสียงแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันธนาคารก็ดังขึ้น1 ครั้ง2 ครั้งและ3 ครั้งติดต่อกันอย่างรวดเร็วความเย็นวาบแล่นพล่านไปทั่วแผ่นหลังของเธอรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูแม้หน้าจอจะยังล็อกค้างอยู่ในหน้าประมวลผลบุญแต่แถบการแจ้งเตือนด้านบนกลับปรากฏข้อความที่ทำให้เธอแทบสิ้นสติยอดเงินที่ถูกโอนออกไปนั้นไม่ใช่แค่เงินทำบุญหลักร้อยหลักพันแต่มันคือเลข5 หลักที่หายไปในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนภาเริ่มหายใจติดขัดความศรัทธาที่เคยบริสุทธิ์เริ่มถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวงและกลัวสุดขีดเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าม่านสีเทาที่คลุมทับความจริงอยู่นั้นมันหนาทึบเพียงใดและสิ่งที่เธอเพิ่งจะก้าวเท้าเข้าไปหาไม่ใช่บันไดสู่สวรรค์แต่มันคือปากเหวที่ลึกจนมองไม่เห็นก้นบึ้งนภาพยายามจะร้องเรียกใครสักคนแต่ในบ้านที่เงียบงันมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินบอกเวลาที่ดูเหมือนจะเย้ยหยันความเขลาของเธอความจริงที่ถูกซ่อนไว้เริ่มเผยโฉมออกมาอย่างช้าๆและมันกำลังจะพรากทุกอย่างไปจากชีวิตของหญิงชราคนนี้ความเงียบในห้องนั่งเล่นตอนนี้ดูจะหนักอึ้งและน่ากลัวกว่าครั้งไหนๆนภานั่งตัวแข็งทื่อจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ที่ยังคงแสดงคำว่ากำลังประมวลผลบุญอย่างไม่ลดละแต่น้ำตาของเธอกลับเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวมือที่สั่นจนควบคุมไม่ได้พยายามจะกดเข้าแอปพลิเคชันธนาคารเพื่อตรวจสอบความจริงที่เธอกลัวที่สุดแต่สิ่งที่ปรากฏคือหน้าจอสีขาวว่างเปล่าพร้อมข้อความแจ้งว่าระบบไม่สามารถเข้าใช้งานได้เนื่องจากมีการใช้งานจากอุปกรณ์อื่นหัวใจของนภาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็นความคิดในหัวตีกันยุ่งเหยิงไปหมดเธอเป็นคนแก่ที่ใช้ชีวิตมาอย่างระมัดระวังมาตลอดเก็บหอมรอมริบเงินบำนาญและเงินเก็บจากการทำงานหนักทั้งชีวิตเพื่อหวังจะใช้ในช่วงบั้นปลายอย่างสงบสุขแต่เพียงเพราะความอยากทำบุญในคืนวันพระใหญ่เพียงครั้งเดียวกลับกลายเป็นว่าเธอเดินเข้าไปติดกับดักที่มิจฉาชีพขุดรอไว้ลึกจนถอนตัวไม่ขึ้นในขณะที่นภากำลังจมอยู่กับความสิ้นหวังโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้งเสียงกริ่งของมันกรีดลึกเข้าไปในประสาทสัมผัสจนเธอสะดุ้งสุดตัวนภาทลาไปรับสายด้วยความหวังว่าอาจจะเป็นลูกหลานหรือใครสักคนที่มาช่วยเธอได้แต่ปลายสายกลับเป็นเสียงที่เธอไม่คุ้นเคยเป็นเสียงผู้ชายที่มีน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความคุกคามเขาเรียกชื่อเธออย่างถูกต้องและอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชายในสายบอกว่าตรวจพบความผิดปกติในบัญชีของเธอและขอให้เธอให้ความร่วมมือโดยการติดตั้งโปรแกรมช่วยเหลือเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดึงเงินคืนมาให้นภาที่กำลังเสียขวัญเหมือนคนตกน้ำที่พร้อมจะคว้ากิ่งไม้ทุกกิ่งที่ลอยมาเธอเกือบจะหลงเชื่ออีกครั้งด้วยความหวังที่ริบหรี่แต่แล้วคำพูดหนึ่งของชายคนนั้นก็สะกิดใจเธอขึ้นมาเขาบอกว่าคุณโยมต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวผลบุญจะหายไปหมดคำว่าคุณโยมคำเดียวกับที่คนในแชทใช้เรียกเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกสาดด้วยน้ำเย็นจัดความไร้เดียงสาในโลกดิจิทัลของเธอเริ่มถูกแทนที่ด้วยความระแวดระวังที่เกิดจากสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเธอเริ่มฉุกคิดได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆจะมาเรียกชาวบ้านว่าคุณโยมในเวลาแบบนี้ได้อย่างไรและที่สำคัญพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเธอพยายามทำบุญออนไลน์ไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนภารีบวางโทรศัพท์บ้านทิ้งทันทีด้วยมือที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเธอเริ่มเข้าใจถึงกระบวนการที่ซับซ้อนและโหดร้ายของมิจฉาชีพพวกนี้พวกเขาไม่ได้แค่ขโมยเงินแต่พวกเขากำลังเล่นกับความเชื่อความศรัทธาและความกลัวของมนุษย์อย่างเลือดเย็นที่สุดพวกเขาเฝ้าดูเธอผ่านหน้าจอหน้าต่างที่เธอเป็นคนเปิดรับพวกเขาเข้ามาเองด้วยความเต็มใจความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนภาไม่ใช่การอยากทำบุญแต่มันคือการปล่อยให้ความศรัทธาอยู่เหนือสติและการยอมมอบกุญแจส่วนตัวให้กับใครก็ไม่รู้ที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านสีเทาแห่งโลกอินเทอร์เน็ตนภามองไปที่หน้าจอโทรศัพท์อีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่หายไปแต่มันคือข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดที่เธอได้กรอกลงไปทั้งเลขบัตรประชาชนที่อยู่และประวัติการเงินทุกอย่างกลายเป็นสมบัติของโจรไปหมดแล้ว
เธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเพราะข้อมูลเหล่านั้นสามารถนำไปใช้สร้างความเสียหายได้อีกมหาศาลนภาหลับตาลงพยายามรวบรวมสมาธิที่กระจัดกระจายเธอต้องหาทางแก้ไขแต่ในนาทีที่เธอกำลังจะลุกขึ้นไปหาเพื่อนบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือเสียงข้อความจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่ข้อความชวนทำบุญแต่เป็นข้อความข่มขู่ที่ส่งมาจากเบอร์แปลกข้อมูลทั้งหมดของคุณอยู่ในมือเราแล้วถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงหูลูกหลานของคุณจงโอนเงินที่เหลือมาให้หมดจากข้อความข่มขู่ที่ปรากฏบนหน้าจอในพาร์ทที่แล้วความเงียบสงัดภายในห้องนั่งเล่นของนภากลายเป็นความกดดันที่มหาศาลจนแทบจะระเบิดออกมาเธอซุดตัวลงบนโซฟาตัวเก่าที่คุ้นเคยแต่วันนี้มันกลับดูแปลกแยกและเย็นเยียบอย่างประหลาดในหัวของเธอวนเวียนอยู่กับประโยคที่ว่าอย่าให้เรื่องนี้ถึงลูกหลานซึ่งมันคือจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของคนในวัยอย่างเธอนภานึกถึงธันวาลูกชายเพียงคนเดียวที่ทำงานหนักอยู่ในเมืองใหญ่ธันวามักจะเตือนเธอเสมอเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์มักจะบอกให้แม่ระวังคนแปลกหน้าแต่อาการอวดดีในใจที่คิดว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อนและความต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเธอก็เป็นคนแก่ที่ทันโลกทำให้เธอก้าวพลาดนภารู้สึกอับอายเกินกว่าจะกดเบอร์โทรศัพท์หาลูกชายในเวลานี้เธอจินตนาการไปถึงสายตาที่ผิดหวังและคำพูดที่อาจจะซ้ำเติมความโง่เขลาของเธอความอับอายนี่เองคือม่านสีเทาผืนใหญ่ที่พวกมิจฉาชีพใช้บดบังทางรอดของเหยื่อแสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ข้อความแต่เป็นสายเรียกเข้าจากเบอร์เดิมที่เพิ่งวางไปนภาจ้องมองมันด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธเธอตัดสินใจกดรับสายด้วยมือที่สั่นเทาปลายสายคราวนี้ไม่ใช่เสียงนุ่มนวลชวนทำบุญอีกต่อไปแต่เป็นเสียงที่แหบพร่าและกดดันเขาบอกว่าถ้านภาไม่ยอมโอนเงินส่วนที่เหลือมาภายใน10 นาทีข้อมูลบัตรประชาชนและรูปถ่ายของเธอจะถูกนำไปตัดต่อเพื่อประจานในฐานะลูกหนี้เงินกู้นอกระบบและจะส่งไปให้ทุกคนในรายชื่อผู้ติดต่อรวมถึงลูกชายของเธอด้วยจิตวิทยาของอาชญากรช่างน่ากลัวพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เงินแต่ต้องการทำลายกำแพงแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองของเหยื่อนภารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกต้อนให้จนมุมในอุโมงค์ที่มืดมิดเธอพยายามจะอธิบายว่าเธอไม่มีเงินเหลือแล้วแต่เสียงปลายสายกลับหัวเราะและบอกว่าเขารู้ดีว่าเธอมีเงินในบัญชีออมทรัพย์อีกบัญชีหนึ่งที่เพิ่งผูกข้อมูลไว้เมื่อครู่นภาสะดุ้งสุดตัวเธอเริ่มตระหนักว่าแอปพลิเคชันที่เธอเผลอติดตั้งไปภายใต้คราบเวียนเทียนออนไลน์นั้นไม่ใช่เพียงแค่หน้าเว็บธรรมดาแต่มันคือประตูที่เธอเปิดให้โจรเข้ามานั่งอยู่ในบ้านเข้ามาดูสมุดบัญชีและเข้ามาควบคุมชีวิตของเธอได้ทุกย่างก้าวลมหนาวพัดลอดช่องหน้าต่างเข้ามาจนเธอขนลุกสู้ในนาทีที่เธอกำลังจะตัดสินใจยอมทำตามคำสั่งโจรเพื่อปกป้องชื่อเสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้นทีๆปังปังปังใครบางคนกำลังยืนอยู่หน้าบ้านของเธอในยามวิกาลเช่นนี้เสียงเคาะประตูที่ดังแทรกความกดดันในพาร์ทที่แล้วทำให้นภาเกือบจะปล่อยโทรศัพท์หลุดจากมือหัวใจของเธอติ้นรัวจนเจ็บหน้าอกเธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวไปที่ประตูในใจคิดไปต่างๆนานาว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพที่ส่งคนมาข่มขู่ถึงบ้านหรือจะเป็นลูกชายที่กลับมาเซอร์ไพรส์แต่ถ้าเป็นธันวาจริงๆเธอจะบอกเขาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังม่านสีเทานี้ในขณะที่เสียงเคาะประตูยังคงดังต่อเนื่องโทรศัพท์มือถือในมือของเธอกลับมีปฏิกิริยาที่น่าสยดสยองหน้าจอที่เธอกำลังถืออยู่เริ่มขยับเขยื้อนเองเหมือนมีวิญญาณสิงสู่ลูกศรเล็กๆบนหน้าจอเลื่อนไปมาอย่างรวดเร็วมันกดเข้าแอปพลิเคชันธนาคารที่เธอพยายามจะปิดไปเมื่อครู่นภาจ้องมองภาพนั้นด้วยความตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกเธอเห็นรหัสผ่านของเธอถูกป้อนลงไปโดยที่นิ้วของเธอไม่ได้สัมผัสหน้าจอเลยแม้แต่นิดเดียวนี่คือสิ่งที่ทางรัฐบาลเคยเตือนไว้การควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันแปลกปลอมมิจฉาชีพไม่ได้รอให้เธอโอนเงินให้อีกต่อไปแล้วแต่มันกำลังจัดการบัญชีของเธอต่อหน้าต่อตานภาร้องไห้ออกมาด้วยความอัดอั้นเธอพยายามใช้นิ้วกดแย่งการควบคุมหน้าจอแต่เครื่องกลับนิ่งสนิทและทำงานตามความต้องการของจอมบงการที่อยู่ปลายทางอินเทอร์เน็ตเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่เธอเตรียมไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยเริ่มถูกโอนออกไปทีละยอด
ยอดเงินที่หายไปแต่ละครั้งเหมือนการกระชากเอาลมหายใจของเธอออกไปทีละน้อยเสียงจากปลายสายที่ยังไม่วางไปพูดแทรกขึ้นมาว่าเห็นไหมครับคุณโยมถ้าไม่ร่วมมือกันดีๆเราก็ต้องจัดการเองแบบนี้แหละอีกไม่กี่นาทีเงินทั้งหมดจะกลายเป็นค่าทำบุญที่แท้จริงที่คุณโยมจะไม่มีวันได้คืนนภาพยายามตะโกนขอร้องผ่านโทรศัพท์ว่าให้หยุดเถอะนั่นคือเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตฉันแต่คำตอบที่ได้กลับมามีเพียงเสียงตัดสายที่เย็นชาความสิ้นหวังถาโถมเข้ามาใส่นภาจนเธอซุดลงไปกองกับพื้นบ้านหน้าจอโทรศัพท์เริ่มดับวูบลงทิ้งความเงียบและความมืดไว้เป็นเพื่อนเธอเสียงเคาะประตูที่เคยดังถี่กลับเงียบหายไปเปลี่ยนเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินวนเวียนอยู่รอบบ้านนภารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกล้อมด้วยเงาที่มองไม่เห็นเธอจำคำของสิริที่บอกให้ทำบุญอย่างมีสติได้ดีในตอนนี้แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วในท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเองนภาเหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนพาดผ่านช่องกระจกหน้าต่างแสงจันทร์วันมาฆบูชาสาดส่องลงมาทำให้เห็นเป็นเงาร่างที่ดูตะคุ่มนภาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเธออยู่ข้างนอกนั้นคือความช่วยเหลือหรือเป็นจุดจบที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิมความกดดันนี้เริ่มบีบคั้นจนเธอต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายไปมากกว่านี้แต่แล้วเสียงมือถือของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นวิดีโอคอลจากเบอร์ที่เธอไม่รู้จักนภาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดรับแล้วภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนั้นกลับทำให้เธอต้องกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดภาพที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ในมือของนภาทำเอาเธอลืมหายใจไปชั่วขณะแสงสีฟ้าจากจอสะท้อนภาพวิดีโอสดที่ส่งมาจากใครบางคนแต่มันไม่ใช่ใบหน้าของคนร้ายอย่างที่เธอคิดกลับเป็นภาพมุมสูงที่มองเห็นหน้าบ้านของเธอเองเห็นรั้วไม้สีน้ำตาลที่เริ่มผุพังเห็นรองเท้าแตะที่เธอถอดวางไว้ไม่เป็นระเบียบและที่สำคัญที่สุดมันเห็นเงาร่างของเธอที่กำลังนั่งสั่นอยู่บนโซฟาผ่านกระจกหน้าต่างที่เปิดม่านทิ้งไว้เพียงนิดเดียวความรู้สึกเหมือนถูกลอกผิวหนังออกต่อหน้าสาธารณชนแล่นพล่านไปทั่วร่างนภารู้สึกว่าโลกที่เคยเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดของเธอกลายเป็นกรงขังที่โปร่งใสมิจฉาชีพไม่ได้อยู่แค่โลกออนไลน์ที่ไกลตัวแต่มันกำลังเฝ้ามองเธอจากมุมมืดเสียงหัวเราะแหลมเล็กดังลอดออกมาจากลำโพงโทรศัพท์พร้อมคำพูดที่กรีดลึกเข้าไปในใจว่าคุณโยมครับท่าทางจะกลัวมากเลยนะนั่นเห็นไหมครับว่าผมเห็นทุกอย่างที่คุณโยมทำแม้แต่ตอนที่น้ำตาไหลผมก็ยังเห็นในขณะที่เสียงในโทรศัพท์ยังคงข่มขู่เสียงเคาะประตูที่เคยหยุดไปก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันรัวและแรงกว่าเดิมราวกับจะพังประตูเข้ามานภาไม่รู้จะหันไปทางไหนดีโทรศัพท์ในมือก็เหมือนดวงตาของปีศาจส่วนที่หน้าประตูก็คือภัยคุกคามที่จับต้องได้เธอตัดสินใจรวบรวมความกล้าครั้งสุดท้ายเดินไปที่ประตูและแง้มมองผ่านช่องตาแมวด้วยหัวใจที่แทบจะหยุดเต้นแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับไม่ใช่ชายชุดดำหรือมิจฉาชีพที่น่ากลัวแต่เป็นลุงบุญเพื่อนบ้านวัยไล่เลี่ยกันที่เดินถือไฟฉายส่องไปมาด้วยความสงสัยลุงบุญตะโกนเรียกนภาเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นไฟในบ้านกระพริบแปลกๆแล้วเหมือนมีใครมาเดินป้วนเปี้ยนหน้าบ้านนภารีบเปิดประตูออกไปทันทีด้วยความดีใจเหมือนเห็นทางสว่างแต่เธอกลับลืมไปว่าโทรศัพท์มือถือในมือเธอยังคงถูกเชื่อมต่อและควบคุมโดยคนร้ายอยู่ทันทีที่นภาเปิดประตูและเริ่มเล่าเรื่องให้ลุงบุญฟังเสียงจากโทรศัพท์ที่เธอถืออยู่ก็ดังแทรกขึ้นมาด้วยระดับเสียงที่ดังที่สุดอย่าบอกใครนะนภาถ้าบอกมันข้อมูลลูกชายแกจะถูกแชร์ลงกลุ่มงานเดี๋ยวนี้ลุงบุญสะดุ้งสุดตัวและมองไปที่โทรศัพท์ในมือนภาที่ตอนนี้กำลังสั่นอย่างบ้าคลั่งนภาพยายามจะกดปิดเสียงแต่มันกลับเปิดหน้าเว็บแอปพลิเคชันขึ้นมาเองและแสดงรูปถ่ายของธันวาลูกชายของเธอที่กำลังนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศพร้อมข้อความข่มขู่ที่พิมพ์ขึ้นมาแบบสดๆต่อหน้าต่อตาเธอและลุงบุญความสับสนเกิดขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์วันมาฆบูชาลุงบุญพยายามจะแย่งโทรศัพท์มาเพื่อจะปิดเครื่องแต่นภากลับยื้อไว้เพราะกลัวว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดลูกชายของเธอจะเดือดร้อนความกดดันทางจิตวิทยานี้เองที่ทำให้เหยื่อมักจะถูกต้อนเข้าทางตันมิจฉาชีพรู้ดีว่าความรักและความเป็นห่วงคือโซ่ตรวนที่แน่นหนาที่สุดลุงบุญพยายามบอกให้นภาใจเย็นๆและไปแจ้งความแต่ในขณะนั้นเองเสียงแจ้งเตือนจากบัญชีธนาคารก็นำพาความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิมมาให้ด้วย
เพราะเงินที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดในบัญชีที่2กำลังเริ่มเคลื่อนไหวออกไปอีกครั้ง โดยที่มีลุงบุญเป็นพยานในความสูญเสียครั้งนี้ด้วย ความพยายามของลุงบุญที่เข้ามายื้อแย่งโทรศัพท์ในพาร์ทที่แล้วกลับกลายเป็นสิ่งที่มิจฉาชีพนำมาใช้เป็นเครื่องมือปั่นประสาทนภาหนักขึ้นไปอีกเสียงจากโทรศัพท์ที่ถูกเปิดลำโพงไว้ทั่วบริเวณบ้านนภาเสียงนั้นตะคอกออกมาว่าเห็นไหมนภาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะแกไม่เชื่อฟังแกดึงคนนอกเข้ามาเกี่ยวเดี๋ยวลุงคนนี้แหละที่จะเดือดร้อนไปด้วยนภาถึงกับหน้าถอดสีเธอรีบถอยห่างจากลุงบุญทันทีเพราะกลัวว่าเพื่อนบ้านที่แสนดีจะต้องมาซวยเพราะความโง่เขลาของเธอลุงบุญที่พอจะมีความรู้เรื่องโทรศัพท์อยู่บ้างตะโกนบอกนภาว่านภาใจเย็นๆนั่นมันแอปพลิเคชันผีสิงมันคุมเครื่องแกอยู่รีบดึงซิมออกหรือปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็วเข้าแต่นภากลับทำอะไรไม่ถูกสมองของเธอขาวโพลนไปหมดข้อมูลที่เธอได้รับจากโทรศัพท์ในตอนนี้มีแต่คำขู่ที่เชื่อมโยงถึงธันวาลูกชายของเธอมิจฉาชีพรู้แม้กระทั่งว่าธันวาทำงานที่บริษัทไหนและกำลังออนไลน์อยู่ในช่องทางแชทส่วนตัวพวกเขาส่งภาพหน้าจอที่แสดงให้เห็นว่ากำลังจะกดส่งข้อมูลปลอมๆที่น่าอับอายของนภาไปให้หัวหน้างานของธันวานี่คือความโหดร้ายของภัยไซเบอร์ในยุคปัจจุบันที่ไม่ได้มุ่งหวังแค่เงินในบัญชีแต่มันคือการทำลายตัวตนและชื่อเสียงของเหยื่อเพื่อให้เหยื่อยอมสีโรราบนภานั่งซุดลงกับพื้นหญ้าหน้าบ้านสะอื้นไห้ออกมาอย่างไม่อายใครลุงบุญพยายามจะเข้ามาปลอบแต่เธอกลับโบกมือไล่ลุงกลับไปเถอะนภาผิดเองนภาทำตัวเองเงินจะหมดก็ช่างมันแต่อย่าให้ลูกนภาต้องเดือดร้อนเลยลุงบุญยืนมองด้วยความเวทนาเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าม่านสีเทานี้มันไม่ได้แค่ซ่อนความจริงแต่มันกำลังซ่อนเข็มพิษที่ทิ่มแทงหัวใจของคนเป็นแม่ในขณะที่สถานการณ์กำลังถึงทางตันโทรศัพท์มือถือของลุงบุญเองก็มีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาเป็นประกาศจากส่วนกลางของหมู่บ้านที่แชร์ข้อความเตือนภัยจากรองโฆษกรัฐบาลเรื่องลิงก์เวียนเทียนออนไลน์ปลอมลุงบุญรีบอ่านรายละเอียดแล้วหันไปบอกนภาว่านภาฟังนะในนี้เขาบอกว่าห้ามให้รหัสยืนยันตัวตนและห้ามโหลดแอปพลิเคชันนอกสโตร์เด็ดขาดเพราะพวกมันจะใช้ระบบควบคุมระยะไกลได้นภาที่ยังร้องไห้อยู่เริ่มหูผึ่งเธอเริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งแต่ข้อความชวนทำบุญจนถึงโทรศัพท์ที่ขยับเองได้แต่ความรู้ที่มาถึงในตอนที่เงินเกือบหมดบัญชีมันช่างดูสายเทินไปนภามองไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองอีกครั้งยอดเงินสุดท้ายในบัญชีออมทรัพย์ถูกโอนออกไปจนเหลือ0 บาทถ้วนข้อความสุดท้ายจากมิจฉาชีพส่งมาสั้นๆว่าขอบพระคุณสำหรับยอดทำบุญทั้งหมดนะคุณโยมขอให้ผลบุญส่งถึงลูกชายคุณโยมไวๆนะครับพร้อมกับเสียงหัวเราะทิ้งท้ายก่อนที่โทรศัพท์จะดับวูบไปอีกครั้งความเงียบกลับมาปกคลุมหน้าบ้านของนภาอีกครั้งแต่มันเป็นความเงียบที่กรีดลึกไปถึงกระดูกลุงบุญได้แต่ยืนนิ่งพูดอะไรไม่ออกนภาเงยหน้ามองดวงจันทร์วันเพ็ญที่เริ่มหลบหลังเมฆหนาความศรัทธาที่เคยมีกลับกลายเป็นบาดแผลที่ไม่วันสมานแต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังจะถอดใจจากทุกอย่างเสียงเครื่องยนต์รถที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาที่หน้าบ้านรถเก๋งสีขาวของธันวาเลี้ยวเข้ามาจอดอย่างรวดเร็วพร้อมกับธันวาที่เปิดประตูรถออกมาด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกสุดขีดนภาใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเธอคิดว่าสิ่งที่มิจฉาชีพขู่ไว้ก็คงจะเกิดขึ้นแล้วลูกชายของเธอต้องรู้เรื่องและต้องอับอายเพราะเธอแน่ๆแต่ความจริงที่ธันวากำลังจะบอกกับเธอนั้นกลับเป็นสิ่งที่เธอไม่ได้คาดคิดไว้เลยและมันกำลังจะนำพาเรื่องราวหลังม่านนี้ไปสู่จุดที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมธันวาเดินเข้ามาหาแม่ของเขาพร้อมกับชูโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมาและสิ่งที่อยู่ในหน้าจอนั้นทำให้นภาถึงกับต้องหยุดหายใจอีกครั้งความตื่นตระหนกที่แผ่ซ่านออกมาจากแววตาของธันวาในพาร์ทที่แล้วทำให้นภาแทบจะลืมความสูญเสียเงินทองไปชั่วขณะเธอจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ที่ลูกชายชูขึ้นมาด้วยใจที่เต้นรัวบนหน้าจอนั้นไม่ใช่ข้อความประจานอย่างที่เธอหวาดกลัวแต่มันคือการแจ้งเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัยที่ธันวาเคยแอบติดตั้งไว้ในเครื่องของแม่เงียบๆเมื่อครั้งกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งก่อนระบบนั้นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อต่อต้านการเข้าถึงจากภายนอกที่มิจฉาชีพพยายามจะเจาะเข้ามาธันวารีบเดินเข้ามาประคองนภาที่นั่งกองอยู่กับพื้นหญ้าน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเร่งรีบแต่แฝงไปด้วยความห่วงใยว่า
แม่ครับแม่ฟังผมนะตอนนี้พวกมันกำลังพยายามจะล้างข้อมูลในเครื่องแม่เพื่อปกปิดร่องรอย หลังจากที่พวกมันโอนเงินออกไปหมดแล้วแต่มันยังทำไม่ได้สมบูรณ์เพราะระบบที่ผมลงไว้มันล็อกไว้อยู่ลุงบุญที่ยืนอยู่ข้างๆรีบถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อดีธันวาเงินนภาหายไปหมดบัญชีแล้วนะธันวาไม่ตอบแต่เขารีบคว้าโทรศัพท์ของนภาขึ้นมาแล้วทำการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ตัวเครื่องทันทีเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกเมื่อรู้ตัวว่าถูกควบคุมระยะไกลคือการตัดเส้นทางสื่อสารของพวกมันนภาเริ่มสะอื้นไห้อีกครั้งพลางบอกลูกชายด้วยความรู้สึกผิดว่าแม่ขอโทษนะธันวาแม่แค่อยากทำบุญแม่เห็นว่ามันเป็นวันพระใหญ่ไม่คิดเลยว่าคนพวกนี้จะใจดำเอาศาสนามาบังหน้าเพื่อหากินกับความศรัทธาของคนแก่บรรยากาศรอบบ้านในยามดึกเริ่มเย็นเยือกแสงจันทร์วันมาฆบูชาสาดส่องลงมาเห็นคราบน้ำตาบนใบหน้าของนภาชัดเจนธันวาถอนหายใจยาวก่อนจะอธิบายให้แม่ฟังด้วยใจที่เย็นลงว่าพวกมิจฉาชีพพวกนี้มันศึกษาจิตวิทยามาอย่างดีครับแม่มันรู้ว่าวันสำคัญอย่างวันมาฆบูชาคนไทยเราจะมีความเมตตาและอยากสร้างบุญมันจึงสร้างม่านสีเทาที่สวยงามขึ้นมาบังตาเอาภาพวัดเอาเสียงสวดมนต์มาหลอกล่อให้เราตายใจลิงก์ที่แม่กดเข้าไปนั้นมันไม่ใช่ทางไปสวรรค์หรอกครับแต่มันคือประตูบ้านที่แม่เปิดให้โจรเข้ามาขโมยของในขณะที่ธันวากำลังพยายามกู้คืนข้อมูลและติดต่อธนาคารเพื่ออายัดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์ที่ไม่ได้ระบุตัวตนธันวากดรับและเปิดลำโพงเสียงจากปลายสายเป็นเสียงที่นภาจำได้ดีมันคือเสียงที่เคยนุ่มนวลชวนทำบุญแต่คราวนี้มันกลับเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและคำสบถมันตะโกนบอกว่าพวกแกคิดว่าจะหนีพ้นเหรอข้อมูลทุกอย่างของแม่แกยังอยู่ในมือเราถ้าไม่อยากให้รูปพวกนี้หว่อนเน็ตก็รีบเปิดสัญญาณแล้วโอนเงินที่เหลือมาซะธันวาจ้องมองโทรศัพท์ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปจากความกลัวกลายเป็นความมุ่งมั่นเขาตอบกลับไปสั้นๆว่าผมแจ้งความออนไลน์และส่งพิกัดที่พวกคุณเจาะเข้ามาให้เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวรับผลกรรมที่พวกคุณทำไว้กับคนแก่ที่บริสุทธิ์ได้เลยปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตัดการเชื่อมต่อทิ้งไปความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้งแต่มันไม่ใช่ความเงียบที่พ่ายแพ้ณภาเริ่มรู้สึกว่าความกลัวที่เคยมีมันเริ่มจางหายไปเพราะเธอไม่ได้เผชิญหน้ากับมันเพียงลำพังเสียงโทรศัพท์บ้านที่ดังแทรกความมืดมิดในพาร์ทที่แล้วกลับกลายเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ติดต่อกลับมาหลังจากที่ธันวาได้แจ้งเรื่องด่วนไปก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสามารถระงับยอดเงินก้อนสุดท้ายที่มิจฉาชีพพยายามจะโอนออกไปได้ทันท่วงทีเนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยตรวจพบความผิดปกติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแม้เงินบางส่วนจะหายไปแล้วแต่มันก็ยังเหลือพอที่จะให้นภาใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไม่ลำบากนักนภาซุดตัวลงพนมมือไหว้ขึ้นเหนือหัวไม่ใช่เพื่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคยโหยหาผ่านหน้าจอแต่เพื่อขอบคุณสติที่เธอกลับมามีได้อีกครั้งเพราะลูกชายและเพื่อนบ้านลูบุญตบบ่านภาเบาๆและพูดเตือนสติว่านภาเอ๋ยบุญกุศลที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจและการกระทำที่ถูกต้องไม่ใช่การกดที่อยู่เว็บไซต์แปลกๆแล้วหวังจะได้พรการทำบุญออนไลน์ไม่ใช่เรื่องผิดแต่เราต้องทำอย่างมีสติและมีปัญญาเป็นเครื่องนำทางธันวานั่งลงข้างๆแม่แล้วสรุปบทเรียนที่เกิดขึ้นในคืนวันมาฆบูชานี้ว่าแม่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้คือกระจกสะท้อนกรรมที่พวกมิจฉาชีพทำไว้พวกเขาสร้างความทุกข์บนความศรัทธาแต่ในที่สุดร่องรอยทางดิจิทัลที่เขาทิ้งไว้จะเป็นสิ่งที่มัดตัวเขาเองต่อไปนี้แม่ต้องจำไว้นะครับ 1. ถ้าเว็บไซต์ไหนให้ใส่เลขบัตรประชาชนหรือเลขบัญชีเพื่อเวียนเทียนออนไลน์ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าปลอมเพราะการทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลพวกนั้น 2. อย่ากดลิงก์จากข้อความสั้นหรือเบอร์แปลกๆที่ส่งมาเด็ดขาดและ 3. อย่าลงโปรแกรมแปลกๆที่อ้างว่าให้ทำบุญออนไลน์เพราะมันจะคุมเครื่องแม่ได้เหมือนเมื่อครู่นภาพยักหน้ารับคำอย่างตั้งใจเธอได้เรียนรู้แล้วว่าทางรอดในโลกยุคใหม่ไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองแต่คือการเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมที่ซ่อนอยู่หลังเทคโนโลยีวันมาฆบูชาปีนี้แม้จะเริ่มต้นด้วยความโศกเศร้าและการถูกหลอกลวงแต่มันจบลงด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาที่แท้จริงนภามองไปที่ท้องฟ้าเห็นดวงจันทร์วันเพ็ญสว่างกระจ่างตาโดยไม่มีเมฆบังอีกต่อไปเธอรู้สึกเหมือนม่านสีเทาที่คลุมหัวใจเธอมาตลอดทั้งคืนได้ถูกเลิกขึ้นแล้วความจริงที่ว่าความศรัทธาหากขาดสติก็คือช่องว่างให้คนเลวเข้ามาทำร้าย
คือบทเรียนราคาแพงที่นภาจะไม่มีวันลืม เธอตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ข้อมูลของเธอเป็นส่วนหนึ่งในการเตือนภัย ไม่ให้ชาวพุทธคนอื่นๆต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนเธออีก มิจฉาชีพอาจจะขโมยเงินเธอไปได้ แต่มันไม่มีวันขโมยความดีและความมีน้ำใจที่เพื่อนบ้านและครอบครัวมีให้กันในยามวิกฤตเช่นนี้ได้เลย เรื่องราวของนภาเป็นเพียงหนึ่งในล้านเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังม่านสีเทาแห่งโลกไซเบอร์ ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านพึงระลึกไว้เสมอว่า การทำบุญที่บริสุทธิ์ต้องเริ่มต้นด้วยจิตที่ผ่องใสและสติที่มั่นคง อย่าให้ความรีบร้อนหรือความสะดวกสบายมาชักนำให้เราเดินตกเหวที่พวกคนพาลขุดไว้สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีและมีสติคุ้มครองใจ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวที่จะมากระชากหน้ากากแห่งความลวงในพอดแคสต์หลังม่านสีเทาเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านสวัสดีครับ